พบกับรายการคนที่พูดคำหนึ่งนะครับวันนี้ก็พบผมเหมือนกันนะครับกับตามนี่ก็จะมารีวิวอุปกรณ์การเรียนเรือใบนะครับผมเรียนเรือใบมาเกือบปีแล้วแหละนะครับทีนี้ตัวนี้มันเล็กนะครับก็มีกระเป๋านะครับกระเป๋าไหนก็ได้ใส่ไม่พอเนี่ย กันเลยนะครับสวัสดีครับมันไม่พอเนี่ยนะครับ อย่างหนึ่งก็คือถุงมือนะครับถุงมือนะครับบางทีเชือกอาจบาดก็ได้นะครับไม่ต้องยุ่งนะครับนี่นะครับอันที่สองนะครับหน้ากากนะครับเป็นยังไงก็ได้นะครับอันที่สามนะครับแว่นตากันแดดแล้วก็มีสายนี้นะครับก็ที่สี่นะครับชุดว่ายน้ำนะครับผมใช้กางเกงอย่างนี้เลยยาวก็คงดีนะครับก็เสื้อนะครับนี่ครับครับเห็นไหมว่าลุงกับเธอนะครับนี่นะครับแล้วก็มีหมวกนะครับแล้วเราจะมาทดลองใส่ด้วยนะครับแล้วก็มีครีมกันแดดนะครับใช้นีเวียนะครับนีเวียนะครับเดี๋ยวจะมาลองใส่ตรงนี้เดี๋ยวงั้นเราใส่หน้ากากกันปิดหน้านะครับเราใส่หน้ากากนะตังนี่นะครับมีแค่นี้ครับที่สวมใส่บนหน้านะครับขอหน่อยหน้ากากก่อนเดี๋ยวดูอะไรนะครับนี่นะครับยังก็ขอใส่หน้ากากด้วยไม่ได้เดี๋ยวเธอทุยน้ำลายลงไปไม่ทุยไม่ใครหาทุยอันนี้คนเทพขี้งกนะครับคนเทพใจนิดเดียวนะฮะนี่ฮะคนเทพขี้งกมากกว่านะครับนี่นะฮะแล้วก็ใส่อย่างนี้เลยใส่หมดแค่นี้นะฮะนี่เพราะคนเทพใจดิดเดียวเพราะคนเทพไม่ให้ผมใส่นี่นะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูลองที่ถุงมือเลยมุ่นว่าเขาทำดูแลแข็งไว้ที่นั้นไม่ได้นะฮะเขาใส่หน่อยเหนื่อยมากไม่เคยใส่ไม่ได้มันใหญ่หัวเธอใหญ่ไม่ได้ปล่อยทีนึงแล้วใส่เจ็บกระโดดเลยครับพอดีน้องผมดื้อครับไม่ใช่แกดื้อถุงมือตรงนี้จะเป็นซิลิโคนนะครับ300 บาทนะครับซื้อถุงมือธรรมดาได้แต่ชอบซื้อแบบนี้มันใช้ดีนะครับกันเดียวกันนะสิพอแล้วไม่ต้องนะไม่เรียนเรือใบเองนี่นะจะเป็นอย่างนี้ก็ดึงจุดนะครับก็ของน้องเนี่ยครับใส่ได้ทุกวัยนะครับนี่ไม่เอาเหงื่อออกหมดแล้วถอดเลยนะครับสบายก็มันมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวให้น้องเขาลองใส่ถุงมือดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสองข้างลองใส่ข้างเดียวก่อนนะครับต่อไป2 ข้างข้างเดียวครับก็แค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้เรียนก็เรียนไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับที่ทับเรือภาคที่3นะครับจังหวัดภูเก็ตตรงอ่าวมะขามนะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแล้วก็มีอาหารเลี้ยงด้วยตอนเย็นนะครับซ้อมทุก8 โมงถึง4 โมงนะครับนี่ผมเป็นท่านประธานเรือนะครับมีนะครับมีทางเข้าไปไอ้นี้จะเป็นห้องนอนตรงไปนู้นจะเป็นห้องนอน2 ห้องน้ำนะครับแล้วก็ทีวีนะครับทีวีตู้เย็นนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบายลืมดูต้องห้ามนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วไปติดตามช่องมินิโฟเนียครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อแอปด้วยนะครับมันจะตัดต่อวิดีโอด้วยนะครับมันจะได้ดูน่าดูมากขึ้นนะครับ
วันไหนถ้าได้ยินเสียงไม่ชัดเจนผมก็จะใส่หูฟังนะครับถ้าที่ไหนเสียงดังผมก็จะใส่หูฟังนะครับแล้วก็ลืมไปอีกอย่างนึงครับรองเท้าครับรองเท้าสำหรับใส่เรือใบนะครับไปลองไปถามเขาดูครับลองไปถามทางร้านเซนทันดูนะครับเซนทันเฟสติวัลภูเก็ตนะครับผมอยู่ภูเก็ตผมอยู่สะพานหินนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ซับสไครต์นะครับและอย่าลืมมาคืบไลค์ไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับ